นิทานญี่ปุ่นเรื่องของขวัญจากนกกระจอกนานมาแล้วในญี่ปุ่นมีชายชราคนหนึ่งและภรรยาของเขาอาศัยอยู่ด้วยกันชายชราเป็นคนดีมีน้ำใจทำงานหนักแต่ภรรยาของเขากลับเป็นคนนิสัยไม่ดีเธอมักจะทำลายบรรยากาศในบ้านของเธอด้วยคำพูดที่ดุด่าและบ่นเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างตั้งแต่เช้าจรดค่ำทำให้ชายชราหมดรักเธอไปนานแล้วเขาออกไปทำงานในทุ่งนาเกือบทั้งวันและเนื่องจากเขาไม่มีลูกดังนั้นในเมื่อเขากลับมาถึงบ้านเขาจึงเลี้ยงนกกระจอกไว้ตัวหนึ่งเพื่อชดเชยความสุขที่หายไปจากคู่ชีวิตของเขารักนกตัวน้อยตัวนี้มากราวกับว่าเธอเป็นลูกของเขาเลยเมื่อชายชรากลับมาตอนกลางคืนหลังจากทำงานหนักมาทั้งวันสิ่งเดียวที่เขายินดีคือได้ลูบหัวนกกระจอกน้อยได้พูดคุยและสอนกลเม็ดเล็กๆน้อยๆให้กับเธอซึ่งเธอเรียนรู้ได้เร็วมากชายชราจะเปิดกรงของเธอแล้วปล่อยให้เธอบินไปทั่วห้องและพวกเขาก็เล่นด้วยกันเมื่อถึงเวลาอาหารเย็นเขาก็จะเก็บเศษขนมเศษนมจากมื้ออาหารไว้ใช้เลี้ยงเจ้านกกระจอกตัวน้อยเสมอมาวันหนึ่งชายชราออกไปหาฟืนในป่าและหญิงชราก็หยุดอยู่บ้านเพื่อซักเสื้อผ้าเมื่อเธอมาตามหาแป้งที่เตรียมไว้มันกลับหาไม่เจอมันว่างเปล่าขณะที่หญิงชราสงสัยว่าใครเป็นคนขโมยแป้งไปเจ้านกกระจอกน้อยได้บินลงมาโค้งคำนับและพูดว่าฉันขอโทษฉันเป็นคนกินแป้งนั้นเข้าไปจนหมดเองฉันคิดว่ามันเป็นอาหารที่ทำมาให้ฉันถ้าฉันทำผิดไปฉันขอโทษด้วยนะนกกระจอกเป็นนกที่ซื่อสัตย์และหญิงชราก็ควรจะเต็มใจให้อภัยเธอแต่เมื่อเธอขอโทษอย่างจริงใจเรื่องก็ไม่เป็นเช่นนั้นหญิงชราไม่เคยรักนกกระจอกตัวนี้เลยและมักจะทะเลาะกับสามีของเธอที่พานกสกปรกตัวนี้เข้ามาเลี้ยงในบ้านตอนนี้หญิงชรารู้สึกดีใจมากที่มีข้ออ้างในการระบายอารมณ์กับสัตว์เลี้ยงตัวนี้แล้วเธอดุด่าและสาปแช่งนกตัวน้อยที่น่าสงสารนกน้อยกางปีกออกและก้มศีรษะเพื่อขอโทษแก่หญิงชราแต่หญิงชรากลับหยิบกรรไกรมาตัดลิ้นของนกตัวน้อยที่น่าสงสารออกดังฉับฉันเดาว่าแกเอาแป้งของฉันไปด้วยลิ้นของแกคงจะเห็นแล้วว่าถ้าไม่มีลิ้นแล้วแกจะเป็นยังไงต่อไปฮ่าฮ่าฮ่าด้วยคำพูดอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านี้เธอจึงไล่นกออกไปโดยไม่สนใจแม้แต่น้อยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมันและไม่สงสารแม้แต่น้อยต่อความทุกข์ทรมานของมันเมื่อหญิงชราขับไล่นกกระจอกน้อยออกไปแล้วนางก็ทำข้าวเหนียวเพิ่มและยังบ่นเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเมื่อเธอตากเสื้อผ้าและผ้าปูเตียงที่ซักไว้เสร็จในช่วงเย็นชายชราก็กลับมาถึงบ้านเขาหวังที่จะได้เห็นนกกระจอกน้อยสุดที่รักของเขาบินเข้ามาทักทายเขาสะบัดปีกของเธอเพื่อความยินดีแต่คืนนี้ชายชรารู้สึกผิดหวังมากเพราะไม่เห็นแม้แต่เงาของนกกระจอกที่รักของเขาเลยเขาดึงรองเท้าฟางออกอย่างเร่งรีบแล้วก้าวขึ้นไปที่เฉลียงก็ยังหานกกระจอกของเขาไม่เจอตอนนี้เขารู้สึกแน่ใจว่าภรรยาของเขาได้ขังนกกระจอกไว้ในกรงด้วยอารมณ์ที่หึงหวงเขาจึงไปหาเธอและถามอย่างกังวลว่าวันนี้ซิซิเมะจังนกกระจอกของฉันน่ะอยู่ที่ไหนหญิงชราแซงทำเป็นไม่รู้ในตอนแรกแล้วตอบว่านกกระจอกของคุณเหรอฉันไม่รู้ฉันไม่ได้เจอมันเลยไม่เห็นเธอในตอนช่วงบ่ายเลยฉันไม่เห็นมันจริงๆ
ฉันก็สงสัยเหมือนกันว่านกเนรคุณตัวนั้นมันจะคงบินไปจากคุณเสียแล้วหลังจากที่คุณลูบคล้ำมันอย่างน่ารังเกียจไงล่ะแต่ชายชราไม่อาจสงบใจได้และเซาซีถามหญิงชราครั้งแล้วครั้งเล่าโดยยืนยันว่าเธอต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับซึซึเมะจังของเขาในที่สุดเธอก็สารภาพออกมาทั้งหมดเธอเล่าให้ฟังอย่างตรงไปตรงมาว่านกกระจอกแอบมากินแป้งที่เธอทำไว้และเมื่อนกกระจอกสารภาพผิดเธอก็โกรธมากจึงหยิบกรรไกรตัดลิ้นของมันออกและในที่สุดเธอก็ไล่นกกระจอกน้อยออกไปและมันก็ไม่กลับมาอีกเลยจากนั้นหญิงชราได้โชว์ลิ้นของนกกระจอกให้สามีของเธอดูแล้วพูดว่านี่คือลิ้นของซึซึเมะจังที่คุณรักยังไงล่ะฉันตัดมันออกมาแล้วเพราะมันมากินแป้งของฉันจนหมดนั่นเองชายชราตกใจเขาสุดโอ้คุณใจร้ายอย่างนี้ได้ยังไงนั่นคือทั้งหมดที่ฉันสามารถจะตอบโต้และพูดคุยกับซึเมะจังได้เขาใจดีเกินกว่าจะลงโทษภรรยาที่โหดเหี้ยมของเขาได้แต่เก็บความรู้สึกเป็นทุกข์อย่างยิ่งกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับนกกระจอกตัวน้อยที่น่าสงสารโธ่เขาเก็บความรู้สึกของเขาเอาไว้ในใจซึซึเมะจังผู้น่าสงสารของฉันต้องเสียลิ้นของเธอไปแล้วเขาพูดกับตัวเองได้แต่บ่นกับตัวเองเท่านั้นไม่สามารถจะทำอะไรได้เธอจะไม่สามารถส่งเสียงร้องได้อีกต่อไปและความเจ็บปวดจากบาดแผลที่ถูกตัดอย่างหยาบๆนั้นจะทำให้เธอป่วยอย่างแน่นอนไม่มีอะไรจะทำเหรอชายชราหลั่งน้ำตามากมายหลังจากที่ภรรยาโบกมือลาและไปเข้านอนขณะที่ชายชราเช็ดน้ำตาด้วยแขนเสื้อผ้าฝ้ายของเขาความคิดที่สดใสก็ปลอบใจตัวเขาเองว่าพรุ่งนี้เขาจะออกไปตามหาซึซึเมะจังเมื่อตัดสินใจได้แล้วเขาก็สามารถเข้านอนได้ในที่สุดเช้าวันรุ่งขึ้นชายชราลุกขึ้นแต่เช้าคว้าอาหารอย่างเร่งรีบและออกไปบนเนินเขาร้องไห้ตลอดการเดินทางและตะโกนว่าซึซึเมะจังอยู่ที่ไหนซึซึเมะจังซึซึเมะจังอยู่ที่ไหนเขาไม่หยุดพักผ่อนเพื่อรับประทานอาหารเที่ยงจนกระทั่งบ่ายก็พบว่าตัวเองอยู่ใกล้ป่าไผ่ขนาดใหญ่ป่าไผ่เป็นที่อาศัยของนกกระจอกและแน่นอนว่าที่ขอบป่าชายชราเห็นซึซึเมะจังนกกระจอกที่รักของเขามันกำลังรอต้อนรับเขาอยู่เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองจากนั้นเขาวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อทักทายเธอด้วยความดีใจซึซึเมะจังก้มหัวเล็กๆของเธอเพื่อแสดงความยินดีที่ได้พบเพื่อนเก่าของเธออีกครั้งและเป็นเรื่องดีอย่างยิ่งที่เธอสามารถพูดคุยได้เหมือนเก่าชายชราเล่าให้เธอฟังว่าเขาเสียใจกับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นและถามถึงลิ้นของเธอและสงสัยว่าเธอพูดได้ดีขนาดนี้ได้อย่างไรถ้าไม่มีลิ้นจากนั้นนกกระจอกตัวน้อยก็เปิดจะงอยปากของมันและแสดงให้เห็นว่าลิ้นใหม่ได้งอกขึ้นมาแทนที่ลิ้นเก่าแล้วตอนนี้ลิ้นของฉันหายดีแล้วล่ะคุณลืมเรื่องในอดีตที่ทำให้คุณไม่สบายใจเถอะนะเพราะตอนนี้เธอค่อนข้างจะสบายดีแล้วชายชรามองซึซึเมะจังของเขาราวกับเป็นนางฟ้าไม่ใช่นกกระจอกธรรมดาทั่วไปในเวลานี้ชายชราลืมแม้กระทั่งว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนเพราะเขาได้พบกับซึซึเมะจังที่หายไปแล้วและแทนที่จะป่วยและลิ้นขาดอย่างที่เขากลัวแต่เธอกลับสบายดีและมีความสุขและยังไม่แสดงเจตนาร้ายแม้แต่น้อยต่อความโหดร้ายที่เธอต้องทนทุกข์ทรมานจากน้ำมือของภรรยาของเขาแต่แท้จริงแล้วเธอเพียงรู้สึกเสียใจกับชายชราที่ต้องทนทุกข์กับภรรยาแก่คนนี้มาตลอดชีวิตนั่นเองเมื่อชายชรากลับมาถึงบ้านก็พบว่า
ภรรยาของเขาข้ามถนนมายืนรออยู่เพราะเป็นเวลาดึกแล้วตะแกไปอยู่ที่ไหนมาทั้งวันเธอถามด้วยเสียงใหญ่ทำไมแกถึงกลับมาช้าฮะชายชราพยายามพูดทำให้เธอสงบลงโดยแสดงกล่องของขวัญที่ได้จากซึซึเมะจังนำกลับมาให้หญิงชราดูจากนั้นเขาก็เล่าให้เธอฟังถึงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเขาและเขาก็ได้รับความสุขมากที่บ้านของนกกระจอกตัวน้อยเรามาดูกันว่ามีอะไรอยู่ในกล่องบ้างชายชราพูดโดยไม่ให้เวลาเธอบ่นได้อีกต่อไปเธอต้องช่วยฉันเปิดมันนะทั้งสองก็นั่งลงหน้ากล่องแล้วเปิดออกพวกเขาต้องประหลาดใจอย่างยิ่งเมื่อพบกับกล่องที่เต็มไปด้วยเหรียญทองและเงินของล้ำค่าอื่นๆอีกมากมายในกระท่อมเล็กๆของพวกเขาของล้ำค่าเหล่านั้นได้ส่องแสงระยิบระยับเมื่อพวกเขาหยิบของเอามาดูทีละชิ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกชายชราดีใจมากว่าเห็นความร่ำรวยที่ตอนนี้เป็นของเขาของขวัญที่เขาได้รับจากนกกระจอกซึ่งจะช่วยให้เขาสามารถเลิกงานและใช้ชีวิตได้อย่างสบายกายสบายใจไปตลอดชีวิตแต่เมื่อหญิงชราประหลาดใจที่ได้เห็นทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ไม่สามารถระงับความโลภตามธรรมชาติอันชั่วร้ายของเธอได้อีกต่อไปตอนนี้เธอเริ่มดุด่าชายชราที่ไม่นำของขวัญกล่องใหญ่กว่านี้กลับบ้านเพราะชายชราได้บอกเธอด้วยความไร้เดียงสาว่าเขาปฏิเสธของขวัญกล่องใหญ่ที่นกกระจอกน้อยมอบให้เขาไปแต่เลือกของขวัญกล่องเล็กมาแทนเพราะมันเบาและพกพากลับบ้านได้ง่ายแกน่ะมันเป็นคนโง่เป็นคนแก่ที่โง่ที่สุดเลยหญิงชราพูดทำไมแกไม่เอากล่องใบใหญ่มาล่ะลองคิดดูสิว่าเราสูญเสียอะไรไปเราอาจจะมีเงินมีทองมากกว่านี้2 เท่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่โคตรโง่จริงๆตะแกเอ้ยเธอกรีดร้องแล้วเข้านอนด้วยความโกรธในตอนนี้ชายชรารู้สึกผิดเขาไม่น่าพูดถึงของขวัญกล่องใหญ่นั่นเลยแต่มันก็สายเกินไปแล้วหญิงชราผู้ละโมบไม่พอใจกับความโชคดีที่ประสบแก่ชายชราสามีที่มักน้อยของเธอเลยหญิงชราก็ตัดสินใจว่าจะเอาของขวัญกล่องใหญ่นั้นมาให้ได้เช้าวันรุ่งขึ้นหญิงชราได้ซักถามถึงทางไปยังบ้านของนกกระจอกตัวน้อยชายชราเผลอตอบไปด้วยความไร้เดียงสาแต่เมื่อเขานึกถึงพฤติกรรมที่โหดร้ายของภรรยาของเขาชายชราได้แต่พยายามห้ามไม่ให้เธอไปแต่มันก็ไร้ประโยชน์เธอไม่ฟังคำพูดเขาที่เขาพูดแม้แต่คำเดียวเป็นเรื่องที่แปลกที่หญิงชราไม่รู้สึกละอายใจที่เธอได้ตัดลิ้นของซึซึเมะจังไปด้วยความโกรธความโลภของเธอเองจากนั้นเธอเดินต่อไปมุ่งมั่นเพื่อที่จะได้กล่องสมบัติใบใหญ่มันจึงทำให้เธอลืมทุกสิ่งทุกอย่างเธอไม่คิดด้วยซ้ำว่าซึซึเมะจังอาจจะตอบโต้ในสิ่งที่หญิงชราทำณบ้านนกกระจอกนับตั้งแต่ซึซึเมะจังกลับมาจากบ้านในสภาพอันน่าเศร้าโดยร้องไห้และมีเลือดไหลออกจากปากครอบครัวของนกกระจอกของเธอก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากพูดถึงความโหดร้ายของหญิงชราเธอทำได้อย่างไรพวกเขาถามกันลงโทษหนักถึงขนาดความผิดเล็กๆน้อยๆเช่นการกินแป้งโดยไม่ได้ตั้งใจพวกนกกระจอกทุกตัวรักชายชราผู้ใจดีและอดทนต่อปัญหาทั้งหมดของเขาแต่เป็นหญิงชราที่พวกเขาเกลียดและพวกนกกระจอกก็ตัดสินใจว่าหากมีโอกาสพวกเขาจะลงโทษเธอตามที่สมควรได้รับหลังจากหญิงชราเดินไปได้หลายชั่วโมงเธอก็พบดงไผ่ที่เธอให้สามีอธิบายอย่างละเอียดเธอรีบไปที่ประตูแล้วเคาะเสียงดังลั่นคนรับใช้บอกนกกระจอกสาวว่าหญิงชรามาขอพบเธอที่ประตูซึซึเมะจังก็ค่อนข้างแปลกใจกับการมาเยี่ยมโดยไม่คาดคิดหลังจากเรื่องทั้งหมดได้เกิดขึ้น
เธอก็สงสัยไม่น้อยกับความกล้าหาญของหญิงชราที่กล้าจะกลับมาที่บ้านรังของนกกระจอกของเธอแต่อย่างไรก็ตามซึซึเมะจังเป็นนกกระจอกที่สุภาพดังนั้นเธอจึงออกไปทักทายหญิงชราโดยจำได้ว่าครั้งหนึ่งเธอเคยเป็นนายหญิงของเธออย่างไรก็ตามหญิงชราพูดตรงประเด็นโดยไม่มีความละอายใจแม้แต่น้อยคุณไม่จำเป็นต้องลำบากมายั่วยวนฉันเหมือนอย่างที่คุณทำกับสามีแก่ของฉันหรอกฉันมาเพื่อขอรับกล่องที่เขาปฏิเสธที่จะรับมันไปนั่นเองแหละเพราะความโง่เขลาของเขาเมื่อคุณมอบกล่องสมบัติใบใหญ่นั้นมาฉันก็จะกลับไปโดยทันทีนั่นคือทั้งหมดที่ฉันต้องการนกกระจอกสาวได้ยินดังนั้นจึงบอกให้คนรับใช้ของเธอนำกล่องใบใหญ่ออกมาหญิงชราคว้ามันอย่างกระตือรือร้นและยกมันขึ้นไปบนหลังของเธอและจากไปโดยไม่แม้จะพูดขอบคุณแม้สักคำเดียวกล่องนี้หนักมากจนหญิงชราเดินเร็วไม่ได้แม้ต้องการจะกลับบ้านเพื่อชมเชยกับสมบัติข้างในแค่ไหนก็ตามแต่เธอต้องกลับนั่งพักอยู่บ่อยๆขณะที่เธอเดินโซเซไปมาอยู่นั้นความโลภที่จะเปิดกล่องก็มีมากเกินที่จะต้านทานได้กล่องใบใหญ่นี้จะต้องเต็มไปด้วยทองคำเงินและอัญมณีล้ำค่าเหมือนกับกล่องใบเล็กๆที่สามีของเธอได้รับอย่างแน่นอนเธอรอไม่ไหวอีกต่อไปแล้วในที่สุดหญิงชราผู้ละโมบและเห็นแก่ตัวคนนี้ก็วางกล่องลงข้างทางแล้วก็เปิดมันออกมาอย่างระมัดระวังเธอหวังว่าจะได้นับสมบัติด้วยความเพลิดเพลินยินดีแต่อย่างไรก็ตามทันทีที่จะเปิดฝาขึ้นปีศาจที่ดูน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัวก็พวยพุ่งออกมาจากกล่องและล้อมรอบร่างของหญิงชราจากนั้นมาก็ไม่มีใครพบหญิงชรานี้อีกเลย